อันนี้เป็นการรีวิวร้านอาหารที่อยู่ด้านหลังคอนโดเรานะคะตรงโซนพื้นที่ที่เสลุงบอกว่าเราสามารถเดินจากคอนโดมากินได้เลยโดยที่ไม่ต้องเอารถมานะคะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ชมวิวนะคะร้านอาหารเขาก็จัดได้น่ารักมากเลยนะคะเสลุงน่าจะเคยมาครั้งหนึ่งแต่ร้านเนี้ยจำชื่อร้านไม่ได้แต่เขาจะมีพวกถ้วยจานชามมาประดับร้านนะคะสวยมากอ่ะเขาประดับร้านน่านั่งมากเลยค่ะซึ่งไว้คราวหน้าเรามานั่งกันนะเพื่อนๆ หรือว่าญาติๆนะคะไว้คราวหน้าเรามานั่งกันโอ้โหเกือบโดนเท้าเนี่ยค่ะร้านอาหารเขาก็จัดไว้ได้ชิคน่ารักมากเลยนะคะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เยอะมากที่มาเที่ยวนะคะนี่ค่ะเห็นไหมร้านอาหารก็จัดได้น่ารักมากเดี๋ยววันหลังเราจะหาโอกาสมานั่งนะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินวนกลับแล้วเพราะเราหิวข้าวนะเราจะไม่ได้อยู่นานนะคะเดี๋ยวให้ชมวิวเนาะตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่แบบว่าเป็นโซนรีแลกซ์นะโซนรีแลกซ์โซนแบบมีความสุขอะแฮปปี้โซนอะเนาะซึ่งวันธรรมดาคนก็มานะคนก็มาแต่ไม่เยอะแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์และวันหยุดนะคะแต่เลิกนี่ก็จะเยอะมากสาวๆสวยๆก็เยอะนะคะเห็นไหมเราก็จะเห็นว่าถ้าเรามาชมเนี่ยสาวๆสวยๆก็เยอะตอนนี้เสร็จลุงกำลังมุ่งหน้าที่จะกลับคอนโดนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็เก็บภาพวิวสุดท้ายเดี๋ยวจะมีคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่เป็นโซนด้านหลังคอนโดของเรานะคะว่าเป็นยังไงนะคะเนี่ยร้านอาหารเขาก็น่านั่งนะดูเขาแต่งสวยมากเลยค่ะเนี่ยน่านั่งมากเลยเห็นไหมเห็นไหมคะเห็นไหมมีต้นหมากต้นไม้ร้านอาหารเขาน่านั่งมากเลยนะคะตรงนี้ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวใส่ลุงน่าจะชื่อร้านครัวริมทะเลนี่แหละค่ะไม่น่าจะจำผิดนะโอเคงั้นเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวที่เหลืออีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปด้านหลังคอนโดเรานะ